สวัสดีครับเจอกันอยู่สวนนึกเก่าครับฝนตกออกมาหน้าบ่ได้ครับเบิ่งบรรยากาศครับสภาพทางเข้าสวนน้ำท่วมน้ำท่วมทางเข้าสวนครับไม่หยังมาไหมมาไหมมาไหมคิดดื้อพากันมาหยังพากันมาหยังมาไปเดินไปเทียงนาสภาพครับทางเข้าสวนรถใหญ่บ่สามารถมาได้เลยครับลำบากมากครับหนาฝน Line, line. มาเด้อหน่อยมาหลับคือมาน้ำกันได้ฮะพี่เจียคือว่าถือกันครับโอ้เขาก็ร่างสีเหลืองน้ำบัดมาหลายบัดตอนเขาที่ได้เกี่ยวครับน้ำร้ายเนี่ยเฉอะแฉะมากบรรยากาศหลังฝนครับน่าน้ำเต็มหน้าเลยครับบรรยากาศฟ้าหลังฝนพาไปเบิ่งแบบเป็ดกับไก่มันสิโยงได้ครับฝนตกย่างไปเรื่อยๆครับเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆโอ้โหฝักตกมาปล่อยไปนิดเดียวแพ้มากที่ได้เลือกขึ้นแล้วครับบ่อปลาดุกเป็ดกับง่วยอยู่น้ำยางน้ำยางไก่ก็หาขึ้นอยู่น้ำต้นไม้ไปครับเฮ้ยมาไหมเหนือเมฆขี้ดื้อมากมาหน่อยมองป่าก็น้ำร้ายเป็ดก็ง่อยก็กอดแปดอยู่น้ำข้างสะฝนตกพวกต้นไม้หรือว่าโคตรหนามหนาครับเดี๋ยวจะเอาหาปุ๋ยหาอย่างก็ใส่ให้เพื่อนไปละไถไว้แล้วที่เตรียมตัวว่าจะปลูกผักครับเรียบร้อยเลยเห็ดยังบ่ได้เลยตัวนี้น้ำท่วมนี่จะเป็นไก่ตีกำลังเป็นนุ่มจนจะได้จับขังน้ำมูกบรรยากาศหลังฝนครับน้ำท่วมสวนเห็ดยังบ่ได้ครับต้องรอให้แดดออกโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ